Walang tao, everyone is here, all is closed. Everybody is here. And when they will close the curtain as well. And when open the door.จริงเหรอเธอชอบกินอะไรเนี่ย ชอบตัดไม่ขาดเลยเพราะทานกินปุ๊บ อร่อยมากเลยอ่ะแกใช่ไหม ไม่น่าตัดเลยเพราะว่าน่าจะเอาเต็มคำเลย หรือว่าแท่งนี้เหรอ งั้นก็ Yeah, after white tea.